สวัสดีค่ะชื่อวนิดาหมัดนิกรนะคะพี่ยามาจากช่อง YouTube ช่อง DIY ยะเฮค่ะช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่ายสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับยูทูบเบอร์ที่มีไอเดียในการประดิษฐ์ของใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยการ DIY สิ่งของต่างๆรอบตัวกับคุณยะ DIYถ้าเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะก็เคยเป็นผู้ชนะนะคะในโครงการ YouTube Next Up ค่ะในปี 2016 โครงการ YouTube Next Up นะคะก็เป็นรางวัลที่ทาง YouTube ส่งเสริมให้กับ Creator นะคะในช่องใหม่ๆเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาในการผลิตพัฒนาทักษะในการผลิตวิดีโอค่ะค่ะในช่อง DIY ยะเฮนะคะก็เป็นตามชื่อเลยค่ะเป็นสอนสำหรับงานประดิษฐ์นะคะงาน DIY ทำอะไรทุกอย่างเองซึ่งจะเป็นพวกเกี่ยวกับงานประดิษฐ์ไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์ของใช้ของเล่นนะคะหรือว่าของตกแต่งบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเพิ่มเติมสำหรับต่อยอดมาสำหรับคนที่อยากที่จะทำงานประดิษฐ์สำหรับที่จะเอาไปทำหารายได้พิเศษค่ะแต่ละอย่างที่เราเอามาลงในคลิปนะคะมันก็เริ่มจากการที่เราชอบดูอะค่ะสำหรับงาน DIY งานประดิษฐ์งานศิลปะเราก็ดูแล้วก็อันไหนที่เราอยากทำหรือเราชอบเราก็จะมาทดลองทำแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มาทดลองทำแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆได้ดูกันในช่องค่ะหลักๆก็จริงๆก็คิดว่าน่าจะมีคนกลุ่มไม่ใหญ่มากที่เป็นคนกลุ่มเล็กๆที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองชอบทำงานประดิษฐ์ชอบแต่งห้องแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เคยทำงานประดิษฐ์ที่จะแบบไปหารายได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็เราคิดว่าอาจจะมีอีกหลายกลุ่มคนอีกหลายส่วนที่เขาต้องการอยากจะได้ไอเดียพวกนี้ไปเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจนะคะที่คลิปเรามันเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนหลังจากที่เราปล่อยคลิปไปแล้วบางทีมันก็จะมีฟีดแบ็กกลับมามีคนที่ direct มาคุยกับเราโดยตรงก็มีบางคนก็มาถามมาขอคำปรึกษาว่าเขาอยากเอาตรงเนี้ยไปทำหารายได้เพิ่มหรือบางคนก็บอกว่าโอเคเนี่ยชอบนะอันนี้เราสามารถเอาไปทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็มันเป็นงานที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันภูมิใจอะค่ะว่าเขาได้ประโยชน์จากคลิปของเรา